สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อขอความช่วยเหลือผู้รู้กฎหมายแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนคนที่คิดอยากจะลงทุนเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับโดยเฉพาะในย่านที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับและนี่คือเคสที่เกิดขึ้นจริงกับตัวผมนะครับเรื่องคร่าวๆมีอย่างนี้นะครับช่วงเข้าพรรษานะครับประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่หัวหินครับก็ตกเย็นนั้นก็ผมก็ได้ไปนั่งกินอยู่ในร้านอาหารร้านบาร์แห่งหนึ่งนะครับก็มีผู้หญิง2 คนนะครับได้ชวนผมไปนั่งด้วยแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาก็ชวนผมลงทุนทำร้านอาหารนะครับโดยตอนแรกเธอก็บอกว่าลงทุนแค่150,000นะครับคนละ150,000แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวแบ่งกำไรกันคนละครึ่งกำไรงามมากทำร้านอาหารกำไรดีถ้าเกิดเธอทำอยู่ที่นี่แล้วต่อไปเนี่ยฉันจะสอนให้เธอมีประสบการณ์มีความรู้แล้วก็สามารถไปเปิดร้านเองได้เลยนะครับตรงนี้ผมก็รู้สึกชอบแล้วนะครับจากนั้นตัวเธอก็สร้างความมั่นใจนะครับบอกว่าเธอเองเคยเป็นดารามิวสิกวิดีโอนะครับวงดนตรีดังในอดีตเลยวงหนึ่งนะครับแล้วก็เคยทำงานธนาคารดังแห่งหนึ่งนะครับเงินเดือนนี่ประมาณ 70,000นะครับหน้าที่ของเธอก็คือเป็นฝ่ายนำเสนอโปรเจกต์ให้กับผู้บริหารนะครับแล้วก็แม่ของเธอเนี่ยเป็นด็อกเตอร์แล้วก็สอนระดับหลักสูตรด็อกเตอร์อยู่แถวมหาลัยดังย่านสารยานะครับตรงนี้ก็คือสร้างให้ผมเกิดความมั่นใจว่าโอ้เขาเป็นคนดีเพราะเขาบอกว่าเขาเป็นคนดีเขาเป็นลูกครูตรงนี้ผมก็เป็นคนเชื่อคนง่ายนะครับอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากเปิดร้านอยู่พอดีผมก็มันก็เข้าลงตรงล็อกพอดีเลยตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะทำแหละแต่ตรงนี้มันก็ติดที่ว่าผมไม่มีเงินนะครับผมไม่มีเงินแต่หลอนก็แนะนำว่าโอ้เอารถไปเข้าจุดสิฉันทำอยู่แล้วเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวได้เงินมาแล้วก็ค่อยเอาเงินสดมาให้ฉันแต่รถนี่ก็เป็นชื่อของภรรยาผมนะครับแล้วภรรยาผมเนี่ยก็ไม่มีเครดิตนะครับผมก็เลยบอกว่าโอ้โหสงสัยจะกู้ไม่ผ่านหล่อนก็บอกว่าหล่อนเสนอมาบอกว่าไม่เป็นไรพอดีมีร้านอยู่ที่3,000ร้านของเขาเองเดี๋ยวเขาจะออกใบรับรองเงินเดือนให้ว่าเพื่อที่จะให้กู้ผ่านแต่ผมบอกว่ามันไม่ถูกหรอกทำแบบนั้นน่ะถ้าเกิดจะกู้ก็ผมก็เดี๋ยวผมเป็นผู้กู้ร่วมเองกันแล้วกันอันนี้เป็นจุดแรกเลยที่เริ่มเกิดการลงทุนก็อยู่ต่อมาสักระยะหนึ่งนะครับเมื่อผมโอนเงินสดไปครบ150,000เนี่ยเขาก็โทรมาบอกว่าไม่พอต้องลงทุนเพิ่มอีกคนละ50,000นะครับเมื่อผมผมก็ไหนๆก็ลงทุนไปแล้วก็เลยตัดสินใจหามาให้อีก50,000หลังจากนั้นก็โทรมาอีกครับว่าไม่พออีกผมก็มีปัญญาส่งไปให้อีก8,000รวมเบ็ดเสร็จเงินสดนะครับ28,000นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยหล่อนก็โทรมาหล่อนก็ติดต่อมาอีกบอกว่าจะต้องซื้อของเข้าร้านนะลงเหล้าอะไรไม่มีเลยถ้าเกิดเธอไม่มีตังค์เธอก็ต้องอะไรผมก็โอ้โหผมไม่มีตังค์แล้วต้องใช้บัตรเครดิตนะครับก็เลยโน่นนัดเจอกันที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับก็ไปรูดบัตรให้เขาหมดไปอีกหลายหมื่นครับเบ็ดเสร็จแล้วก็คือผมเสียเงินไปประมาณ300,000 กว่าบาทแต่ว่าที่มีหลักฐานก็คือประมาณ2,900,700 กว่าบาทตามคลิปเนี่ยครับทีนี้หลังจากผ่านไปนี่ผมก็ขอเขาดูพวกรายการลงทุนนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดลงทุนคนละ300,000เนี่ยมันก็ต้องเป็นเงินประมาณ600,000 บาทผมก็เลยบอกว่า600,000 บาทเนี่ยลงทุนอะไรไปบ้างนะครับคุณเธอก็กว่าจะส่งมาให้นะครับโอ้คุณเธอนี่ยึกยักมากเลยครับแต่สุดท้ายก็เขียนลูกลวกส่งมาให้ผมนะครับก็ตามลายที่เห็นอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะไปชำแหละรายการที่เขาเขียนมาให้ผมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับจุดแรกที่เราเห็นผิดสังเกตก็คือเขาจะมีการบอกว่าเทสอาหารกุ๊ก3 คนนะครับแล้วก็ค่ารถค่าลาที่ใช้แล้วก็รวมทั้งรายการอาหารก็ไม่คิดที่ต้นทุนวัตถุดิบนะครับคิดที่ราคาอาหารที่เบ็ดเสร็จออกมาแล้วเป็นจานราคาเป็นจานซึ่งตรงนี้ตัวผมเองผมน่าสงสัยครับถัดมาเป็นใบที่2ที่ก็ส่งมาให้นะครับสิ่งที่ผมแปลกใจก็คือว่าพวกราคาช่างอะไรต่างๆดูลงวันที่สิครับนี่ขนาดบอกว่าเป็นอดีตทำงานธนาคารเงินเดือน70,000นะครับลงวันที่สลับกันไปสลับกันมาแล้วรายการบางอย่างก็เขียนมาไม่ได้มีความชัดเจนเลยครับที่ผมสังเกตดูนะครับผมลืมบอกไปว่าผมนั้นอยู่กรุงเทพนะครับส่วนเขาบอกว่าเขาจะเป็นผู้จัดการร้านอยู่ที่หัวหินแล้วเขาก็จะจัดการทั้งหมดแล้วก็ส่งไปให้ผมดูว่ามีค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างนะครับในแต่ละวันหน้านี้ก็มีจุดสังเกตที่ประหลาดมากมายนะครับลงบินซ้ำกันเขียนรายการสลับกันไปสลับกันมาผมไม่เข้าใจว่าเขาทำเพื่ออะไร
นี่ก็เป็นหน้าสุดท้ายที่เขาระบุนะครับเป็นสุดท้ายคือรวมเบ็ดเสร็จก็เป็นเงินประมาณ502,000นะครับคือเขาพยายามที่จะเขียนมาให้มันครบ600,000นั่นแหละอันนี้ก็ผมก็เอาแตกแยกมาให้ดูเฉยๆนะครับทางด้านขวามือซึ่งผมทำขึ้นเองนะครับว่าเนี่ยรายการทั้งหมดมันเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเห็นตอนนี้ก็คือเพื่อนๆก็สังเกตดูว่าพอผมเห็นความผิดปกติผมก็คิดว่าเขาไม่ใช่หุ้นส่วนที่ซื่อสัตย์แล้วล่ะผมก็เลยบอกเขาว่าเราขอหยุดแค่นี้นะแล้วเราก็จะขอเงินคืนที่เราลงทุนไป300,000นะเราจะขอเงินคืนที่เราลงทุนไปจริงๆตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยขายหุ้นให้นะครับแล้วก็จะเอาเงินมาให้เราแต่ว่าเราดูท่าทางแล้วระยะเวลาก็นานมากแล้วเราก็เกิดข้อสงสัยว่ามันจะขายได้หรือไม่ได้หรือว่ามันจะมีอะไรที่ผิดปกติอีกหรือเปล่าแต่ว่าเราก็เลยไปปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแต่ปรากฏว่าเพิ่งมาทราบเอาข้อกฎหมายว่าถ้าในกรณีเช่นนี้นะครับมันต้องเป็นทางแพ่งอย่างเดียวแล้วต้องไปฟ้องแพ่งซึ่งผมก็เพิ่งทราบว่ามันเป็นแบบนี้ลืมบอกไปนะครับว่าร้านเนี่ยผมดูสภาพแล้วเนี่ยถามคนแถวนี้ดูนะครับย่านหัวหินวัดบ่อฝ้ายเขาบอกว่าร้านนี้ดูสภาพแล้วนะปล่อย150,000ยังจะไม่มีคนเอาเลยครับผมก็เลยแปลกใจว่าลงทุนต้อง600,000แล้วทำไมคนมองแค่150,000มันมีอะไรผิดปกติครับถึงตรงนี้ก็คือผมอยากบอกกับเพื่อนๆไว้แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากนักกฎหมายด้วยครับว่าผมควรทำยังไงครับ